is CNC machine Gemini Mark 2. We are Cookie Ui Mumi. My name is Srinanthini. My name is อารดีนิคม We are third year students in Measure Engineering Management. Are you ready? Yes. Let's start it. ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมานำเสนอเครื่องจักรนะคะที่มีชื่อว่า Gemini Mark 2 นะคะสำหรับหัวข้อที่เราจะมานำเสนอวันนี้นะคะมีทั้งหมด4หัวข้อใหญ่ๆนะคะ1ค่ะข้อมูลทั่วไป2ส่วนประกอบ3การควบคุมเครื่องแล้วก็4การบำรุงรักษาค่ะมาเริ่มกันที่หัวข้อแรกนะคะข้อมูลทั่วไปนะคะเครื่อง Gemini นะคะเป็นเครื่องจักรประเภท CNC อย่างหนึ่งค่ะสำหรับข้อมูลทั่วไปของเครื่อง Gemini นะคะ1ค่ะเครื่อง Gemini เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานได้ดีสำหรับการขึ้นรูปวัสดุที่ไม่ใช่ประเภทโลหะก็อย่างเช่นพวกพลาสติกพวกไม้นะคะ2มีความเร็วสูงสุดในการกัดงานเท่ากับ 1,200 มิลลิเมตรต่อนาที3นะคะมี Home Switch นะคะในแกน X Y แล้วก็ Z สำหรับช่วยในการจดจำตำแหน่งต่างๆในการกัดงานค่ะ4ส่วนประกอบที่สำคัญนะคะอีกส่วนหนึ่งของเครื่อง Gemini นะคะคือหัวกัดงานซึ่งหัวกัดงานเนี่ยมีความเร็วรอบนะคะสูงสุดถึง 25,000 RPM หรือว่ารอบต่อนาทีและมีความเที่ยงตรงในการกัดงานนะคะทำให้งานเนี่ยมีทำให้งานที่ออกมานะคะมีคุณภาพที่น่าพอใจค่ะแล้วก็5นะคะใช้สเต็ปปิ้งมอเตอร์และตัวขับเคลื่อนมอเตอร์นะคะเป็นการขับเคลื่อนแบบไมโครสเต็ปก็คือการขับเคลื่อนแบบไมโครสเต็ปนี่คือจะทำให้มีความละเอียดในการกัดงานได้สูงนะคะสูงสุดถึง 51,200 สเต็ปต่อรอบการหมุนค่ะ6นะคะแกนเครื่อง Gemini นะคะมีแกนการเคลื่อนที่ทั้งหมด4แกนซึ่ง3แกนเนี่ยจะเป็นการแกนแบบ CNC มาตรฐานทั่วไปและอีก1แกนนะคะเป็นแกนที่สำหรับกัดงานกลมหรืองานที่ต้องการขึ้นรูปที่ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังค่ะ7นะคะโต๊ะงานเนี่ยมีขนาด360 คูณ 130 มิลลิเมตรระยะการเคลื่อนที่นะคะแกน X 180 มิลลิเมตรส่วนแกน Y และก็แกน Z เนี่ยนะคะมีระยะการเคลื่อนที่120 มิลลิเมตรค่ะสำหรับทิศทางการเคลื่อนที่นะคะของเครื่องนะคะเป็นดังรูปนี้ค่ะมีแกน X แกน Y แกน Z แล้วก็แกน A ค่ะสำหรับทิศทางการเคลื่อนที่นะคะเมื่อเราเนี่ยหันหน้าเข้าหาเครื่องการเคลื่อนที่ของแกนเนี่ยต่างๆจะเป็นดังนี้ค่ะสำหรับแกนบวก X นะคะโต๊ะงานเนี่ยจะเคลื่อนที่ไปทางด้านขวามือแกนลบ X เนี่ยโต๊ะงานจะเคลื่อนที่ไปทางด้านซ้ายมือแกนบวก Y นะคะโต๊ะงานเนี่ยจะเคลื่อนที่เข้าหาผู้ปฏิบัติงานส่วนแกนลบ Y เนี่ยโต๊ะงานเนี่ยคือจะออกจากผู้ปฏิบัติงานค่ะแกนบวก Z นะคะสปริงเกิลหรือหัวกัดงานเนี่ยจะเคลื่อนที่ขึ้นด้านบนส่วนลบ Z นะคะจะเคลื่อนที่ลงด้านล่างแกนบวก A นะคะเมื่อเราได้มองไปที่หัวจากชิ้นงานนะคะการเคลื่อนที่เนี่ยจะหมุนในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาส่วนลบ A เนี่ยก็จะหมุนในทิศทางตามเข็มนาฬิกาค่ะแล้วก็เครื่อง Gemini นะคะจะประกอบด้วย3ส่วนที่สำคัญนะคะ1ตัวเครื่อง2ส่วนที่เป็นตัวขับเคลื่อนซึ่งตัวที่เป็นตัวขับเคลื่อนเนี่ยมีความสามารถในการขับเคลื่อนนะคะแกนการเคลื่อนที่ทั้งหมด4แกนนะคะก็คือหรือที่เรียกว่า Engage นะคะ 4 Axis Driver ค่ะส่วนประกอบที่3นะคะส่วนที่เป็นตัวควบคุมหรือว่าเป็นตัวที่เป็นตัวซอฟต์แวร์นะคะที่ชื่อว่า Match to Mill ค่ะซึ่ง3ส่วนนี้จะทำงานร่วมกันโดยอาศัย G code N code หรือว่า HPGL ค่ะเมื่อ3ส่วนแล้วก็โค้ดเนี่ยทำงานร่วมกันแล้วก็จะได้ชิ้นงานนะคะที่มีลักษณะตามที่ผู้ออกแบบได้ต้องการเลยค่ะสำหรับงานขึ้นรูปโลหะนะคะเช่นทองแดงทองเหลืองเหล็กหรือว่าสเตนเลสนะคะเครื่องสามารถทำได้แต่จำเป็นต้องใช้สปินโดนะคะที่เหมาะสำหรับงานโลหะค่ะสำหรับหัวข้อที่2นะคะเรื่องส่วนประกอบค่ะสำหรับส่วนประกอบของเครื่อง Gemini นะคะจะมีอุปกรณ์ที่สำคัญนะคะทั้งหมด6ส่วนนะคะ1ตัวเครื่องหลักนะคะ2แกนโรตารี่3กล่องควบคุมเครื่อง4สปินโด5ตัวควบคุมสปินโดแล้วก็6นะคะก็คือคอมพิวเตอร์ค่ะต่อไปนะคะเราจะมาดูในแต่ละส่วนกันอย่างละเอียดนะคะสำหรับตัวเครื่องหลักเนี่ยจะสร้างจากอลูมิเนียมหล่อ
แล้วก็มีน้ำหนักโดยรวมเนี่ย40 กิโลกรัมนะคะส่วนประกอบสำหรับตัวเครื่องหลักนะคะก็คือ1ฐานเครื่องนะคะ2นะคะก็คือเซดโด3นะคะก็คือโต๊ะงาน4เสาแกนแซด5ตัวยึดสปินโดค่ะสำหรับส่วนที่2นะคะก็คือชุดแกนโรตารี่นะคะสำหรับชุดแกนโรตารี่เนี่ยจะเป็นแกนอันดับที่4หรือที่เราเรียกว่าแกน A นะคะแล้วก็ใช้สำหรับงานที่มีรูปร่างซับซ้อนเกินกว่า3แกนหลักนะคะจะทำได้สำหรับแกน X Y Z จะทำได้ค่ะชุดแกนโรตารี่นะคะจะประกอบด้วยอุปกรณ์ต่างๆดังนี้ค่ะ1นะคะโต๊ะแกนโรตารี่2หัวจับหรือว่าชักนะคะ3ยันศูนย์แบบปรับได้4ชุดแกนโรตารี่ที่เป็นแผงฐานแล้วก็5นะคะ stepping motor ค่ะ3นะคะชุดควบคุมสปินโดนะคะหรือว่าสปินโดยูนิตเนี่ยจะประกอบด้วย1ก็คือชุดควบคุมมอเตอร์2มอเตอร์ไร้แรงฐานแล้วก็3สปินโดค่ะ4นะคะเครื่องควบคุมเจมินีค่ะสำหรับเครื่องควบคุมเจมินีนะคะจะเป็นตัวหลักนะคะในการขับเคลื่อนควบคุมขับเคลื่อนของเครื่องเจมินีทั้งหมดเลยค่ะสามารถควบคุมการเคลื่อนที่ทั้ง4แกนได้อย่างอิสระ สำหรับการควบคุมเครื่องนะคะเราก็จะใช้โปรแกรม Mark ค่ะซึ่งโปรแกรม Mark นะคะก็จะเป็นโปรแกรมที่ใช้ควบคุมสำหรับเครื่อง CNC โดยเฉพาะเลยนะคะซึ่งเราจะใช้งานระบบ Windows XP ค่ะเป็นโปรแกรมนี้นะคะจะเป็นของบริษัท Artsoft Corporation ค่ะสามารถดาวน์โหลดได้จาก www.artofcnc.ca ค่ะสามารถซื้อไลเซนส์ได้จากเว็บไซต์นี้ได้เช่นกันนะคะตัวซอฟต์แวร์หลักนะคะเป็นหน้าต่างที่ใช้ควบคุมเครื่อง CNC 4 แกนค่ะนอกจากความสามารถหลักแล้วนะคะตัวซอฟต์แวร์เองนะคะยังเปิดช่องให้พัฒนาหน้าตาตัวควบคุมเองได้อีกด้วยค่ะจึงจัดว่าเป็นโปรแกรมควบคุม CNC ที่ดีที่สุดเลยต่อไปนะคะก็จะเป็น G code ค่ะซึ่ง G code นะคะเป็นคำสั่งในการควบคุมการเคลื่อนที่ของเครื่องจักรค่ะเช่นคำสั่งในการเคลื่อนที่การเจาะเป็นต้นคำสั่งมี2แบบด้วยกันค่ะก็จะเป็น1 model และก็1 model ค่ะตัวอย่างเช่นนะคะโค้ด G00 ค่ะเป็นการเคลื่อนที่เร็วโค้ด G01 เป็นการเคลื่อนที่เส้นตรงหรือว่าจะเป็นโค้ด G09 ค่ะเป็นการหยุดแน่นอนสำหรับการบำรุงนักศึกษานะคะในความต้องการทั่วไปค่ะอุณหภูมิทำงานทั่วไปนะคะอยู่ระหว่างที่ 10-30 องศาเซลเซียสค่ะความชื้นสัมพัทธ์นะคะอยู่ระหว่าง 20-90% นะคะโดยที่ไม่มีสภาพไอน้ำความต้องการด้านไฟฟ้าค่ะก็จะใช้ไฟฟ้าทั่วไปนะคะคือ220 โวลต์ AC ต่อ1 เฟสค่ะความถี่อยู่ที่50 เฮิร์ตซ์นะคะส่วนสปริงเกอร์ก็จะใช้ที่80 วัตต์ค่ะขั้นตอนเบื้องต้นในการบำรุงรักษานะคะเมื่อเราใช้งานเสร็จนะคะควรทำความสะอาดทันทีค่ะเพื่อลดการก่อตัวของเศษงานควรใส่น้ำมันหลังทำความสะอาดทุกครั้งค่ะเมื่อเริ่มใช้งานในแต่ละครั้งนะคะโรตารี่โมดูลนะคะควรทำความสะอาดเป็นพิเศษค่ะเพราะว่าเศษงานเนี่ยมันจะตกเข้าไปในส่วนที่เป็นของทีสล็อตค่ะตรวจสอบสารหล่อลื่นพวกน้ำมันหรือจะมีตำแหน่งต่างๆค่ะและก็เติมสารหล่อลื่นทุกครั้งเมื่อหมดหรือไม่เพียงพอต่อไปนะคะจะเป็นตารางการบำรุงรักษาเครื่องค่ะโดยเครื่องนะคะก็จะมีการบำรุงรักษาเป็นช่วงๆค่ะก็จะเริ่มที่รายวันนะคะเราใช้เครื่องประมาณอยู่ที่10 ชั่วโมงค่ะวิธีการดูแลก็จะมีการเอาเศษวัสดุออกทำความสะอาดเครื่องจักรตรวจสอบการหล่อลื่นของชุดขับเคลื่อนส่วนรายสัปดาห์นะคะจะมีการใช้งานทั้งหมด50 ชั่วโมงก็จะตรวจสอบน้ำมันหล่อลื่นของชุดขับเคลื่อนและก็บอลสกรูตรวจสอบว่าความแน่นของตัวจักรยึดเนี่ยจะได้หรือเปล่าเช่นตรวจสอบพวกสกรูน็อตเป็นต้นส่วนรายเดือนนะคะก็จะเป็นช่วงการทำงานก็อยู่ที่250 ชั่วโมงค่ะก็จะดูแลพวกของแผ่นครอบฝุ่นของชุดขับเคลื่อนตรวจสอบสภาพการหล่อลื่นของบอลสกรูแล้วก็สไลด์เวย์ค่ะส่วนราย6 เดือนนะคะทำงานมากถึง 1,000 ชั่วโมงค่ะก็จะมีการดูแลที่แบบตรวจสอบการเชื่อมต่อของสายไฟฟ้าสายสัญญาณทั้งของเครื่องจักรและก็ของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ควบคุมอยู่ค่ะต่อไปเป็นการบำรุงรักษาของช่วงระยะรายปีนะคะก็จะมีการใช้งานทั้งหมด 2,500 ชั่วโมงค่ะซึ่งจะมีวิธีการดูแลที่มากขึ้นเช่นการตรวจสอบการสึกหรอของชุดขับเคลื่อนนะคะตรวจสอบระยะเลี้ยวรันเอาของแกนสปริงเกอร์ค่ะแล้วก็ตรวจสอบเอลเมนต์ของโรตารี่มอเตอร์ค่ะสารหล่อลื่นที่ใช้สำหรับเครื่องเจมินีชนิดนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่ต้องการหล่อลื่นมากก็คือเป็นพวกของบอลสกิลนะคะก็จะเป็นชนิดของสารหล่อลื่นที่ใช้จะเป็นพวกจาระดีค่ะเกรดที่นี่นะคะก็จะเป็นเจลแอลมิเนี
2ค่ะลิเนียร์ไกด์เวย์นะคะจะเป็นน้ำมันหล่อลื่นรางเลื่อนค่ะแล้วก็เกจที่ได้นั้นจะเป็นเชลตัวหน้า220ค่ะส่วนลอตเตอรี่โมดูลนะคะก็จะเป็นน้ำมันหล่อลื่นทั่วไปค่ะเกจที่ใช้ก็จะเป็นเชลวิเทียก็ออยล์100ค่ะค่ะสำหรับกลุ่มของดิฉันนะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะนะคะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอการใช้เครื่อง CNC ค่ะคราวต่อไปนะคะเรามาดูวิดีโอเกี่ยวกับเครื่อง GPT กันค่ะ Let's take a closer look at Legacy's Gemini CNC machine and a few of the features of this amazing product. First, the Gemini is a 3-station work platform. This includes a flat stock table for sheet processing or producing large and small components. The second station is a joinery table that can adjust from 0 to 90-degree vertical positions. This is to produce dovetails, mortise and tenons, and custom joinery. The final workstation is Legacy's turning center with the exclusive 5-axis articulated turning bed. This is side by side to the 3-axis table. This unique 3-station combination gives the owner machines are proudly made in the USA. Now that you are familiar with the Gemini CNC, let's cover some features, benefits, and specs. The available 3-axis table sizes are 4x8, 4x10, and 4x12, and each table comes with the capability to expand up to a 5-foot width. Note, when expanding the table width, this will cover the turning center. The 13-inch Z-axis stroke is able to clear up to 8 inches of material thickness on the table, and also reach below the turning center for maximum fixture possibilities. Table fixtures are fully customizable by the user, from T-tracks, bench dogs, and waste tables, to even vacuum tables and vacuum pods. The machine can build its own fixtures for any of these table mounts. The joinery table has a 1/4-20 bolt pattern to accept fences, custom fixtures, and clamps. Parts can be mounted vertically as large as 26 inches wide, 6 inches deep, and 42 inches long. The 5-axis turning center is able to handle up to 96-inch lengths by 11 inches in diameter. 96 inches is the maximum turning length for all Geminis, even the 10 and 12-foot frame lengths. The turning center can rotate continuously, similar to a lathe, but it can also stay fixed to produce indexed or multi-sided components. With the 5th axis to articulate the turning bed, cutting processes can take place on turn-tapered surfaces. To see why the tapered axis increases quality and productivity, click the link Legacy 5-axis versus 4-axis. The 5th axis, also known as the B-axis, has a maximum stroke of 8 inches. This is equivalent to a 4.3-degree tapered spindle. Legacy's proprietary turning software, Conversational CAM, takes advantage of using cutter profiles to program spindles for both 4-axis straight surfaces and 5-axis articulated tapered surfaces. To see why Legacy Conversational CAM turning software is a necessity for turning, click the link Turning with Conversational CAM 5.0, Why Turn with CCAM. All axes, including the X, Y, Z, and A axis, are driven by closed-loop servo motors and drives. The B axis, to articulate the bed, is open-loop. All Gemini CNC machines include an 11-horsepower auto tool change air-cooled spindle that can peak at 13 horsepower during spindle startups and with those extra aggressive cuts. The tool holder type is the HSK 63F and uses the ER32 collet size. This can accept up to a max 3/4-inch shank diameter. The Gemini requires a 220-volt 3-phase power supply with a 30-amp breaker. If your shop does not have 3-phase power, a 20-horsepower rotary phase converter is always optional. Additionally, consistent 110 psi of dried or chilled air is required for machine operations. The auto tool change rack includes 6 tool positions and can be configured for 11 tool positions. Also included is Legacy's Smart Tool touchpads to automatically measure tool heights. Tool measurements can be done during individual tool changes or as a batch measurement for recording dynamic tool libraries. A pneumatic dust shield encompasses the tool while machining and will accept a 4-inch dust port at the top of the machine. This will automatically raise and lower as the spindle turns on and off. And don't forget about technical support. Remote access software allows Legacy technicians to log in and troubleshoot your machine if problems occur. In your shop, the Gemini will take a footprint of 90 inches wide,
141 inches long, and 81 inches tall. For optimal layout, it is recommended to leave walk-around space for all sides of the machine. Altogether, the machine weighs approximately 2,500 pounds, and when shipped, the freight container size is 92 inches wide, 145 inches long, and 85 inches tall, and weighs about 3,300 pounds.